คุณไทเกอร์ผมสัมผัสได้ว่าหมู่บ้านคุณมีอะไรแปลกๆอีหยังครับที่ว่าแปลกๆคุณก็ดูสิหน้าบ้านทุกหน้าบ้านจะเขียนเหมือนกันหมดเลยบ้านนี้ไม่มีผู้ชายเกิดวันอาทิตย์อ๋ออันนี้เหรอครับมันมีที่มาที่ไปเว้าไปเรื่องมันก็จะยาวยางครับไปทั้งพูนกินน้ำกินท่าก่อนมาเมื่อยแก้วซอดหรือเปล่าไม่เห็นมีน้ำเลยแงกแงกแงกหมู่บ้านนี้ก็น่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอ้าวแล้วสองคนนั้นทำอะไรกันอยู่หรออ๋อนั่นบ่ภูมิปัญญาชาวบ้าน